ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักมวยทางด้านฝ่ายแดงถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับลุงฟ้าเมืองบัวขาว และคู่ชกของเขาครับเป็นนักมวยจากอำเภอพลทองจังหวัด101นักมวยฝ่ายน้ำเงินพายุผอ.ทองสุขมวยคู่นี้นะครับน้ำหนัก33กิโลกรัมนะครับนักมวยฝ่ายแดงนะครับเป็นนักมวยเจ้าถิ่นนะครับรุ่งฟ้าเมืองบัวขาวก็ผ่านไปนะครับทั้งหมดนะครับก็ชกกันได้สนุกสุดมันทั้งหมดเชิญในวันทุกคู่ไหว้ครูครับครับก็อย่าลืมครับวันศุกร์หน้าครับศุกร์ที่18นะครับเรามีมวยให้ท่านได้ชมทั้งหมด4เอกนะครับเอกแรกซาไกกับน้องเบิร์ดนะครับเอกที่2นะครับเอกมงคลกับเพชรมหาเอกที่3พญาเสือกับยศนครเอกที่4มนุษย์ทองคำกับนะครับเพชรเลอฤทธิ์นะครับจากนั้นก็จะเป็นแรมโบ้จิ๋วกับปล่อยไว้ไปนิดนึงนะครับผู้มอบอะไรก็ยังไม่ได้มอบเลยเต็งต่ำนะครับท่านนายดาบตำรวจนิติพรนะครับธนบุตรนะครับเดี๋ยวไว้คู่หน้านะครับคู่หน้าจะอีกหลายคู่นะครับรอต้องขออภัยด้วยนะครับเขาสำหรับผู้มอบอะไรคู่ต่อไปนะครับเป็นท่านนายดาบตำรวจนิติพรชนะบุตรนะครับคู่ต่อไปนะครับครับก็มาดูคู่ที่5นะครับรุ่งฟ้าเมืองบัวขาวกับวายุผอ.ทองสุขนะครับมาดูนะครับเป็นยอดมวยฝีมือรุ่น33กิโลกรัมรุ่งฟ้าครับเป็นนักมวยเจ้าถิ่นนะครับเดินดียกแรกครับมาดูครับยกแรกพายุไม่ชื่อก็น่ากลัวครับจะมาเป็นพายุหรือจะเป็นพายุก็มาจากฟ้าเหมือนกันรุ่งฟ้ากับพายุทางด้านวายุเดินเข้ามาแนวลูกไฟมาทักทายเอาหนักเหมือนกันโอ้โหเบิร์ดเมื่อสักครู่ก็ถ้าหลบไม่ทันก็คงจะเป็นเรื่องนะครับทางด้านพายุบอกให้ชกนะครับอย่ามาเต
ต้นกันอยู่บนเวทีมากมาแล้วครับเสียงดังฟังชัดรุ่งฟ้าดีดขวามาพายุมาซ้ายเหมือนกันขวานี่เดินเข้ามารุ่งฟ้าหมดยกที่นี่ครับหมดยกที่นี่ครับต้องขอบคุณนะครับผู้ร่วมในการสนับสนุนครับทีมงานครับบริษัทออนซอนราวบริษัทเจริญธนโชคจำกัดเจ้าของพิพิธภัณฑ์ได้รับตีแม็กพี่เลี้ยงออกครับยกต่อไปเป็นยกที่2ครับดูยกที่2นะครับตอนนี้ทางด้านฝ่ายแดงรุ่งฟ้าพายุน้ำเงินพายุยังเป็นฝ่ายนะครับเดินเข้าหาดีแข้งซ้ายเข้ามารุ่งฟ้าต่อย2พัก2นะครับสำหรับมวยนะครับเตะตัดล่างมาดีดมาเด็กตีเขาเด็กเขย่ามาโอ้โหมีเข่าซอกเด้งตีดมาเข่าเด้งตีดมีศอกแถมเข้ามาอีกรวบหัวดึงตีดมาโอ้โหยังเดินเข้ามาจากด้านพายุตีเข้ามาออกมาทางด้านพายุดีดแข้งซ้ายมามีหมัดนะแต่มาเป็นชุดเหมือนกันพายุโอ้โหมาแล้วครับรุ่น33กิโลกรัมดีดก็มาโอ้โหมาแข้งไปสาดมาเป็นชุดเหมือนกันแดงรุ่งฟ้ามาจากที่สูงเหมือนกันมีหมัดจะมารวบตีหมดยกที่2ครับหมดยกที่2ครับครับก็เข้มข้นทุกขณะนะครับศึกออนซอนทีวีอาเซียนไฟนะครับหลังจากเรามีอีกหนึ่งนะครับมาทั้งหมดนะครับ 4-5 นัดนะครับจากนั้นเรามาพี่เลี้ยงออกครับยกต่อไปเป็นยกที่3ครับเข้าสู่ครึ่งทางอีก4นะครับมาแล้วครับตอนนี้เดินเข้ามาจะวายุน้ำเงินแดงรุ่งฟ้าโอ้เดินเข้ามาดังมีก็ดีดซ้ายขวาดีดแข้งซ้ายมาตามมาเดินมาชุดซ้ายมาโอ้ได้ทั้งซ้ายขวานี่แหละครับซ้ายมาโอ้โหมีรวมเข้ามาเจ้าพายุมาอย่างไงรุ่งฟ้าเตะขวาพายุเตะขวาเหมือนกันซ้ายมามีมาตามมารวบตีโอ้โหเตะเข้ามารวบตีเข้าเอารวบมาตีมาพายุเดินเข้ามา
แม่ดีดแข้งซ้ายมาขวามีหมัดรัวมาเป็นชุดเหมือนกันโอ้เอาละครับตอนนี้เด็กตีรุ่งฟ้ายังเดินเข้าพายุดิดมาดีใจโค้งมาดีซ้ายดิดขวาแล้วก็หมาปัดแข่งไปแข่งมาดีดเข้ามาเหมือนกันครับเดินเข้ามาทางด้านตีซ้ายทางด้านลูกไอ้มาเดินกี่ก็โอ้วางสูบีมัดดักต่อยมาเหมือนกันทางด้านลูกฟ้าพายุตีมาโอ้มาโอ้โหรวมเดินตีเป็นมวยมันเด็กที่จะต่อยกันได้ลุกสุดมันมาโอ้ครับเป็นคู่มวยมันอีกหนึ่งคู่นะครับรุ่นในแอด33กิโลกรัมอัดกันเต็มที่ดีดมาหมดยกที่3ครับหมดยกที่3เดี๋ยวตามกันต่อเขาได้ตามกันต่อเดี๋ยวกลับมาครับยกที่4ครับกลับก็มานะครับดูยกที่4โอ้โหก็ถือว่าเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธนะครับก็ขอชมนะครับนักมวยแต่ละคู่นะครับที่มาต่อยในนะครับสนามมวยซอนอาเซียนไฟซ้อมมาดีต่อยกันได้สนุกทุกคู่ดีดมาจังหวะ2ดีดแข้งมาเหมือนกันมาซ้ายมาเอานะครับตอนนี้เดินเข้ามาเหลี่ยมมาตีหมุนออกมาหาเหลี่ยมตีไม่ได้โอ้โหมานะครับทางด้านกายุเดินเข้าหาจังตีมาเบิ้ลนะครับทีนี้นะครับตอนนี้เอามาโอ้มีปัดเอาเหมือนกันมีมาเดินเข้ามาโอ้มีมาต่อยจังหวะโอ้โหเอาละครับตอนนี้ยังเดินเข้ามาทางด้านพายุเดินเข้ามาเดินกี่มีดีดมารัวปาตีมาเขาเอาละครับตอนนี้เดินเข้ามาพายุดีดมาพัดปัดมาเป็นชุดไม่ขาดแข้งเอาครับตอนนี้ยกที่โอ้รวบครับตอนนี้ตรงนั้นเดินมาแจกมาเป็นชุดเหมือนกันไม่มีใครได้เสียเปรียบโอ้โหอย่างเดินเข้ามาครับเมืองพอไม่มีแล้วตอนนี้ไปแค่ยก4เท่านั้นไม่มีเมืองพอโอ้ดาเตะตัดล่างเข้ามาตีหมดยกที่4ครับผ่านไปแล้ว4ยกครับสลับคนนี้เดี๋ยวอีก2นาทีครับมาดูกันยกที่5
มีค่ายมวยดังหลายค่ายนะครับส่งนักมวยเข้ามาหาประสบ พี่ กา เลี้ยง ร ออก ณ์ ครับยกต่อไปเป็นยกสุดท้ายครับยก ส ที่ นาม 5 ออนซอนอาเซียนไฟท์ทีมงาน4ทหารเสือนะครับโปรโมเตอร์ฝีมือเพชรไม่ว่าจะท่านอาจารย์นิโกดน้องห้างท่านชำนาญสอสิรินันท์บาหับชุบแฉงจังหวะเมืองบัวเขานำทีมโดยบอสใจคุณสุเวชสุขาวณารมณ์นะครับท่านนายกิตตานากาลสินรวบมามีขอบเดินรวบมาตัดตีดโอ้โหเอาละครับยกที่ 5 แล้วยางดีดเอาละครับยางเดินเข้ามาการลุงฟ้าวายุลุงฟ้าเข้ามาวายุแม่มัดเป็นมัดก็อย่าลืมครับไฟหน้าครับวันศุกร์ที่ 18 ครับมาดูสุดยอดนะครับอาเซียนไฟครับอีกนัดเดียวนะครับดู 4 คู่นำรายการนะครับสำหรับวันที่ศุกร์ที่ 18 นะครับพบกันที่นี่อีกแล้วนึงครับยกนี้เป็นยกสุดท้ายนะครับของคู่ที่ 5 เดิน13 ก็ต่อยได้มันนะครับดมโพไรวันนี้เปิดหัวได้ดีครับไม่ว่าตั้งแต่ตูมตามมาโน่นเลยอดยกสุดท้าย โอ้โห นี่แหละครับเรื่องของมวยครับ กับกร มัน ร ไม่ การ แน่ไม่นอนครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ทั้ง3 ท่านรวมคะแนนท่านอาจารย์ อ่า ที่วากรหน้องพักดี ขอการเชิญครับ ย์ ผู้มอบรางวัลนะครับท่านนายดาบตำรวจ หลวง นิติพรชนะบุตรครับจากสโมสรวิชิตอะไรครับ ท่านอาจารย์ชัดชนกบุญย่อยชูมือให้นักมวยฝ่าย ทีมงานรับรางวัลก่อนลูกรับรางวัลก่อนลูกฟ้ารับรางวัลก่อนลูกรับรางวัลก่อนมารับรางวัลก่อนลูกคู่ต่อไปมาดูมวยหญิงครับการันตีความมันครับทุนการศึกษานะครับอยู่ที่ 9,000 บาทครับสำหรับคู่ต่อไป